น้องเป็ดในคลิปสามารถสั่งได้ใน LINE Shopping ดูภาพสินค้าได้ใน IG และดูคอนเทนต์อื่นๆได้ใน TikTok สามารถจิ้มลิงก์ได้ใน description เลยนะคะยังไงก็ฝาก YouTube ช่องทำเคด้วยนะ